ดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมมาให้ดูวิดีโอตัวนี้ต่อนะครับผมครั้งที่แล้วก็จะเป็นหัวกระบอกอัดจระบีนะครับที่เป็นจระบีสีเหลืองที่มันแข็งที่มันแห้งนะครับติดกับกระบอกนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูการทดสอบน้ำยากับกระบอกอัดจระบีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยิ้มนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่อุปกรณ์ภาชนะที่ทำการใส่น้ำยาของเก่าไว้เรียบร้อยแล้วน้ำยาก็คือน้ำยาผมใช้น้ำยาของเก่านะครับที่อยู่ในถาดพลาสติกนะครับใช้จากคราวที่แล้วแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับไม่ได้ทิ้งนะครับผมก็คือมันใช้ได้ต่อใช้ได้หลายครั้งนะครับเพียงแต่เราปิดฝาเอาไว้นะครับไม่ให้มันระเหยหายออกไปแค่นั้นเองโอเคเราไปดูกันโอเคครับผมก็นะครับเมื่อกี้ต่อจากเมื่อกี้นะเป็นนี่มันเยอะนะครับคือจระบีเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่มันยิ่งกว่าน้ำมันอีกยิ่งกว่าข้ามน้ำมันอีกที่มันเกลือกลางเนี่ยที่มันเอาออกยากจระบีนะครับก็คือถ้าโดนเส้นผมไปเนี่ยโอ้โหคิดดูนะสภาพกว่าจะเอาออกนะครับผมเพราะว่าจระบีนะครับทำมาจากไขมันนะครับทำมาจากปิโตรเลียมนะครับไขมันนะครับแล้วก็เป็นเคมีผสมอยู่ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวอันนี้เป็นน้ำยาเก่านะรู้สึกจระบีตัวนี้จะเป็นจระบีเป็นจระบีสายใหม่ครับเป็นจระบีสายใหม่ตัวนี้ผมไม่ได้แช่นะผมล้างเลยนะเพราะผมขี้เกียจเดี๋ยวผมจะไปธุระต่อตรงเนี้ยนะครับเยิ้มนะครับเยิ้มไปด้วยจระบีนะครับพาไม่ชัดอีกเห็นไหมเยิ้มด้วยจระบีนะครับผมก็ออกอย่างง่ายดายเลยนะครับเพียงจุ่มน้ำยาแล้วก็ลูบทิ้งไว้โห
นี่ครับนี่จะเป็นมีแต่คราบจาระบีที่มันสลายตัวนี่โอเคพอแล้วจะไปทำงานจะไปธุระต่อนะครับวันนี้นัดคุยเรื่องสารเคมีไว้ที่กรุงเทพวันนี้ก็เป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับก็คือเปิดหัวมาปุ๊บก็ทำเลยโอเคนะครับก็เรียบร้อยแล้วก็เช็ดให้แห้งผมก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่3นะครับกับดีเคลียร์กับกระบอกอัดจาระบีนะครับผมก็ไปเก็บนะครับหรือไว้ใช้งานต่อได้เลยนะครับโดยการใส่จาระบีตัวใหม่เข้าไปนะครับยังไงก็แล้วแต่สิ่งสำคัญสำหรับการทำงานเกี่ยวกับความสะอาดนะครับเราจำเป็นต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนะครับในการใช้สารทุกชนิดนะครับผมจริงๆแล้วเมื่อกี้ผมนะครับสัมผัสกับสารดีเคลียร์เอนจินคลีนนะครับจริงๆแล้วมันไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังนะครับผมคือสามารถสัมผัสได้แต่ก็อย่างว่านะครับสารเคมีนะครับทุกชนิดเกี่ยวกับการใช้ในงานอุตสาหกรรมนะครับผมก็คือถ้าเราหลีกเลี่ยงการสัมผัสได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมเวลาทำงานก็ควรจะสวมใส่ถุงมือนะครับผมสำหรับถ้าเกิดถุงมือหายากแถวนั้นบริเวณนั้นก็ไม่เป็นไรก็สามารถสัมผัสได้นะครับแต่ทางที่ดีควรจะสวมถุงมือป้องกันไว้จะ